น้ำได้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 71% ของพื้นผิวโลก โดยประมาณ 97% ของน้ำมันอยู่ในทะเล แต่ว่าคุณเคยสงสัยไหมว่า น้ำที่อยู่บนดาวเคราะห์สีฟ้าดวงเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ น้ำส่วนใหญ่ของโลกประมาณ 97% มันสามารถพบเห็นทั่วไปได้ในมหาสมุทร ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 70% ของพื้นผิวโลก และส่วนอีก 3% ของน้ำที่อยู่บนโลกมันคือน้ำจืด ซึ่งสามารถพบได้ในแม่น้ำ ทะเลสาบ น้ำใต้ดิน และฐานน้ำแข็ง ในจำนวนน้ำจืดนี้มีเพียงส่วนน้อยกว่า 1% เท่านั้นที่พวกเราจะสามารถนำไปใช้ได้ เนื่องจากส่วนใหญ่จะถูกขังอยู่ในชั้นน้ำแข็งและทานน้ำแข็ง หรือว่าอยู่ใต้ดินที่ลึกเกินกว่าที่เราจะเข้าถึงได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามปริมาณน้ำที่อยู่บนโลกค่อนข้างคงที่เมื่อเวลาผ่านไป อันเนื่องมาจากโมเลกุลของน้ำได้ถูกรีไซเคิลอย่างต่อเนื่องโดยวัฏจักรของน้ำและมีทฤษฎีหนึ่งที่ว่าดาวหางมีบทบาทสำคัญในการส่งน้ำมายังโลกสมมุติฐานที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในหมู่ของนักวิทยาศาสตร์ดาวหางประกอบด้วยก๊าซเยือกแข็งฝุ่นและวัตถุที่เป็นหินเชื่อกันว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากแถบไคเปอร์หรือว่าเมฆออสที่มันอยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปและเมื่อดาวหางได้เข้าใกล้กับดวงอาทิตย์ความร้อนจะทำให้ก๊าซเยือกแข็งเหล่านี้ระเหยกลายเป็นไอและทำให้เกิดหางที่อาจจะยาวได้หลายล้านกิโลเมตรนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าวัตถุน้ำแข็งเหล่านี้อาจจะชนกับโลกของเราในอดีตส่งน้ำและสารประกอบระเหยอื่นๆมายังพื้นผิวโลกหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ช่วยสนับสนุนทฤษฎีนี้คือดาวหางมีน้ำแข็งจำนวนมากที่อยู่ในรูปของน้ำและได้มีการศึกษาตัวอย่างของดาวหางพบว่ามันมีสัดส่วนของดิวเทอเรียมซึ่งเป็นไอโซโทปหนักของไฮโดรเจนมันมีสัดส่วนดิวเทอเรียมที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับมหาสมุทรของโลกอาจจะบ่งชี้ได้ว่าดาวหางมันเป็นตัวแปรสำคัญของน้ำที่อยู่บนโลกของเราแต่ว่าหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของน้ำที่อาจจะอยู่บนโลกมาตั้งแต่แรกแต่ด้วยการจำลองของระบบคอมพิวเตอร์ระบบสุริยะในยุคแรกได้บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ชั้นในอย่างเช่นโลกมันมีอุณหภูมิที่มากเกินไปที่จะกักเก็บน้ำและสารระเหยอื่นๆได้โลกก็เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะมันได้ก่อตัวขึ้นมาจากเมฆก๊าซและฝุ่นที่เรียกว่าดิสก่อกำเนิดดาวเคราะห์ดิสนี้มันประกอบไปด้วยไฮโดรเจนฮีเลียมและองค์ประกอบอื่นๆที่มีอยู่ในระบบสุริยะยุคแรกตลอดจนอนุภาคของฝุ่นเล็กๆที่เกิดจากการชนกันอย่างรุนแรงระหว่างองค์ประกอบเหล่านี้และกระบวนการก่อตัวของดาวเคราะห์มันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่ออนุภาคฝุ่นเหล่านี้ได้จับตัวรวมกันก่อให้เกิดกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเมื่อกระจุกเหล่านี้มันมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้นมันก็เริ่มดึงวัตถุที่อยู่รอบๆมารวมตัวกันและเติบโตเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่เรียกว่าดาวเคราะห์และเมื่อเวลาผ่านไปบางส่วนของดาวเคราะห์เหล่านี้มันก็ได้ชนกันและก็รวมตัวกันใหม่อีกครั้งและมันก็ค่อยๆกลายเป็นดาวเคราะห์ที่เรารู้จักในปัจจุบันเชื่อกันว่าโลกของเราได้ก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อนและเมื่อดาวเคราะห์ที่ขนาดใหญ่เท่ากับดาวอังคารมาชนกับโลกในวัยเยาว์มันได้ส่งผลให้เศษซากของการชนได้กระจัดกระจายออกไปสู่อวกาศและก็ได้รวมตัวกันกลายเป็นโลกอีกครั้งและเศษซากที่เหลือก็ได้รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ในขณะที่โลกกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆแรงโน้มถ่วงของโลกมันก็ได้แข็งแรงมากพอที่จะยึดชั้นบรรยากาศหนาๆของก๊าซต่างๆเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนและไอน้ำไว้ได้และเมื่อเวลาผ่านไปการเย็นตัวของดาวเคราะห์ทำให้ไอน้ำควบแน่นและตกลงมาสู่พื้นผิวของโลกทำให้ก่อเกิดมหาสมุทรและเตรียมพร้อมสำหรับการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตลมสุริยะเป็นกระแสของอนุภาคที่มีประจุที่ไหลจากดวงอาทิตย์และเดินทางผ่านระบบสุริยะลมสุริยะเหล่านี้ประกอบไปด้วยโปรตอนอิเล็กตรอนและไอออนอื่นๆและมีปฏิสัมพันธ์กับสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์และวัตถุอื่นๆในห้วงอวกาศอยู่ตลอดเวลา
แต่มันก็มีอยู่วิธีหนึ่งที่ลมสุริยะอาจจะมีบทบาทในการส่งไฮโดรเจนและออกซิเจนมายังโลกมันคือกระบวนการที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนไอออนกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนไอออนระหว่างลมสุริยะและชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งอาจนำไปสู่การสะสมของอะตอมไฮโดรเจนและออกซิเจนของพื้นผิวดาวเคราะห์และเมื่อพวกมันอยู่พื้นผิวของดาวเคราะห์ที่เรียกว่าโลกอะตอมเหล่านี้ก็สามารถรวมตัวกันกลายเป็นน้ำผ่านกระบวนการที่เรียกว่าไฮเดรชันอะตอมของไฮโดรเจนสามารถทำปฏิกิริยากับอะตอมของออกซิเจนได้เพื่อสร้างโมเลกุลของน้ำซึ่งสามารถสะสมอยู่ในทะเลสาบมหาสมุทรและแหล่งน้ำอื่นๆนอกจากการแลกเปลี่ยนไอออนแล้วลมสุริยะยังอาจจะมีบทบาทในการส่งน้ำไปที่ดวงจันทร์ได้มีการพบว่ามีน้ำอยู่ในดินและพื้นผิวของดวงจันทร์ในปริมาณที่เล็กน้อยเชื่อกันว่าน้ำที่อยู่บนดวงจันทร์เนี้ยอาจผ่านกระบวนการของการแลกเปลี่ยนไอออนแบบเดียวกับลมสุริยะและปัจจุบันเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางว่าดาวเคราะห์น้อยบางดวงนั้นมีแร่ธาตุที่อุดมไปด้วยไฮโดรเจนซิลิเกตและดินโคลนแร่ธาตุเหล่านี้ได้ก่อขึ้นมาจากโมเลกุลของน้ำที่จับตัวกันทางเคมีกับแร่ธาตุอื่นๆพวกมันถูกเรียกว่าเวสแอสทรอยด์และได้คาดการณ์ว่ามันได้ก่อตัวขึ้นในบริเวณรอบนอกของระบบสุริยะซึ่งมีน้ำอยู่เป็นจำนวนมากและดาวเคราะห์น้อยที่เปียกชื้นเหล่านี้บางดวงได้ถูกพบในแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสในขณะที่บางดวงคิดว่ามันน่าจะอยู่ในแถบไคเปอร์ที่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปแต่เมื่อเวสแอสทรอยด์ชนกับโลกพวกมันสามารถส่งน้ำไปยังดาวเคราะห์ได้โดยรูปแบบของน้ำแข็งและแร่ธาตุที่อุดมไปด้วยน้ำเชื่อว่ากระบวนการนี้มีบทบาทสำคัญต่อน้ำในช่วงต้นของประวัติศาสตร์โลกจากการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้พบว่าดาวเคราะห์น้อยเปียกเวสแอสทรอยด์อาจมีสัดส่วนมากถึง 50% ของน้ำที่อยู่บนโลกองค์ประกอบของไอโซโทปของน้ำที่อยู่บนโลกมันคล้ายกับน้ำที่อยู่บนดาวเคราะห์น้อยบางดวงซึ่งมันได้สนับสนุนแนวคิดที่ว่าดาวเคราะห์น้อยมีบทบาทสำคัญต่อน้ำที่อยู่บนโลกและการมีน้ำที่อยู่บนโลกมีความสำคัญต่อการก่อตัวของสิ่งมีชีวิตน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนั่นหมายความว่าน้ำมีประจุบวกเล็กน้อยที่อีกปลายด้านหนึ่งมันคือประจุลบอีกเล็กน้อยคุณสมบัติเฉพาะเหล่านี้ช่วยให้โมเลกุลของน้ำมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันกับโมเลกุลอื่นๆในรูปแบบเฉพาะซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปฏิกิริยาเคมีมากมายที่จะเกิดขึ้นและตัวอย่างสำคัญคือกระบวนการไฮโดรไลซิสซึ่งเป็นการสลายของโมเลกุลขนาดใหญ่ให้เล็กลงโดยการเพิ่มโมเลกุลของน้ำกระบวนการนี้ใช้ในปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่สำคัญเช่นการสลายของโมเลกุลของอาหารเพื่อเป็นพลังงานให้สิ่งมีชีวิตและนอกเหนือจากการสร้างสภาพแวดล้อมทางปฏิกิริยาเคมีแล้วน้ำยังมีความสำคัญต่อการรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่ความจุความร้อนจำเพาะสูงหมายความว่ามันสามารถดูดซับและปล่อยความร้อนจำนวนมากโดยที่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงค่อนข้างน้อยคุณสมบัตินี้ช่วยให้โลกควบคุมอุณหภูมิของพื้นผิวได้ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ไม่โหดร้ายจนเกินไปและนอกจากนี้การมีน้ำที่เป็นของเหลวที่อยู่บนพื้นผิวของโลกมันยังได้เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายประเภทสัตว์น้ำพืชพวกมันได้มีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของระบบนิเวศและการหมุนเวียนของสารอาหารระหว่างสิ่งมีชีวิตวัฏจักรของน้ำปริมาณน้ำที่อยู่บนโลกมันค่อนข้างคงที่เนื่องจากโมเลกุลของน้ำจะถูกรีไซเคิลอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาด้วยวัฏจักรของน้ำมันเป็นกระบวนการต่อเนื่องซึ่งโมเลกุลของน้ำจะถูกรีไซเคิลและกระจายไปยังทั่วระบบนิเวศของโลกกระบวนการนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายขั้นตอนการระเหยการควบแน่นการตกตะกอนการแทรกซึมและการไหลบ่าในขั้นตอนแรกของวัฏจักรน้ำจะมาจากมหาสมุทรทะเลสาบแม่น้ำหรือว่าแหล่งน้ำอื่นๆจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์และระเหยกลายเป็นไอขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและหลังจากนั้นไอน้ำจะค่อยๆลอยขึ้นและเย็นตัวลงทำให้เกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆในที่สุดเมฆก็จะเกิดการอิ่มตัวด้วยหยดน้ำ
และหยดน้ำหลายหยดก็ตกมายังโลกในรูปแบบของฝนหิมะหรือว่าลูกเห็บมันทำให้น้ำได้กลับลงมาสู่พื้นผิวของโลกเมื่อมาสู่พื้นผิวของโลกมันอาจแทรกซึมเข้าไปในดินกลายเป็นน้ำใต้ดินหรือว่าไหลลงสู่ผิวเป็นน้ำไหลบ่าในที่สุดพวกมันก็ได้ไหลกลับลงไปสู่มหาสมุทรและแหล่งน้ำอื่นๆน้ำบางส่วนที่ตกลงมาเมื่อตอนฝนตกจะถูกพืชดูดซับขึ้นมาทางรากและปล่อยน้ำกลับสู่ชั้นบรรยากาศด้วยกระบวนการคายน้ำถึงแม้ว่ามันจะมีขั้นตอนต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรน้ำแต่ว่าปริมาณน้ำทั้งหมดที่อยู่บนโลกมันค่อนข้างที่จะคงที่เมื่อเวลาผ่านไปเนื่องจากน้ำที่เกิดการตกตะกอนจะเท่ากับน้ำที่เกิดการระเหยในขณะที่บางพื้นที่อาจประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำชั่วคราวอันเนื่องมาจากการแปรผันของวัฏจักรน้ำแต่ว่าในที่สุดปริมาณน้ำทั้งหมดบนโลกก็จะมีปริมาณที่คงที่อยู่ตลอดเวลาน้ำมีบทบาทสำคัญต่อการก่อตัวของเปลือกโลกโลกได้ก่อตัวขึ้นมาจากกลุ่มก๊าซและฝุ่นเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อนและในระหว่างขั้นตอนนี้ดาวเคราะห์ได้ถูกถล่มโดยดาวหางและดาวเคราะห์น้อยที่มีน้ำเป็นสารระเหยเมื่อพื้นผิวโลกเย็นลงไอน้ำในชั้นบรรยากาศจะค่อยๆควบแน่นและตกลงมาสู่พื้นผิวเป็นฝนเมื่อเวลาผ่านไปฝนเนี้ยได้รวมตัวกันกดดันพื้นผิวของโลกและได้ก่อตัวเป็นมหาสมุทรแห่งแรกปริมาณน้ำบนโลกเพิ่มขึ้นเมื่อดาวหางบนดาวเคราะห์น้อยได้ชนโลกอย่างต่อเนื่องน้ำยังมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของเปลือกโลกเปลือกโลกประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นซิลิเกตเป็นหลักซึ่งก่อตัวขึ้นมาจากหินหลอมเหลวที่เย็นตัวและแข็งตัวซึ่งน้ำมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ซึ่งมันจะช่วยลดจุดหลอมเหลวของหินและช่วยให้หินได้เย็นตัวเร็วขึ้นน้ำมีความสำคัญต่อกระบวนการของการผุกร่อนซึ่งเป็นการสลายตัวของหินด้วยกระบวนการทางเคมีและกายภาพการผุกร่อนจะช่วยทำให้หินแตกออกเป็นชิ้นๆและเมื่อหินมีขนาดเล็กลงมันจะสามารถถูกพัดพาไปตามแม่น้ำลำธารหรือว่าทับถมกันในมหาสมุทรได้กระบวนการนี้ก่อให้เกิดหินตะกอนซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเปลือกโลกมันจึงเป็นส่วนสำคัญต่อกระบวนการการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกมันช่วยรีไซเคิลเปลือกโลกและมันมีบทบาทสำคัญในการก่อตัวของหินและแร่ธาตุน้ำมีบทบาทสำคัญต่อการก่อตัวของเปลือกโลกและมหาสมุทรการมีอยู่ของมันทำให้เกิดการก่อตัวของแร่ซิลิเกตมีส่วนในการก่อตัวของหินตะกอนและมีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกความอุดมสมบูรณ์ของน้ำที่อยู่บนโลกยังเอื้อต่อการพัฒนาและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก